คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสมองมนุษย์ที่กินพลังพอๆกับหลอดไฟเพียง 20 วัตต์ถึงสามารถประมวลผลสิ่งที่ซับซ้อนได้ดีกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่กินไฟมหาศาลได้ในขณะที่โลกของเรากำลังบ้าคลั่งกับ AI และการแย่งชิป GPU จาก NVIDIA นะครับแต่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะเดินสวนทางแทนที่จะพยายามทำให้ชิปซิลิคอนนั้นเรียนแบบสมองได้ทำไมเราไม่เอาสมองจริงๆมาทำเป็นคอมพิวเตอร์เลยล่ะครับวันนี้เราจะมาเรียงไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับจากจุดเริ่มต้นในจานเพาะเชื้อที่สามารถเล่นเกมป้องได้ไปจนถึงการเปิดตัว CL1 ครับคอมพิวเตอร์ชีวภาพเครื่องแรกของโลกที่วางขายจริงในราคา 1.2 ล้านบาทมันทำงานยังไงและมันมีชีวิตไหมวันนี้เราไปหาคำตอบกันครับย้อนกลับไปในปี 2022 โลกต้องตะลึงกับงานวิจัยที่มีชื่อว่า Dish Brain ครับทีม Cortical Labs ได้นำเซลล์สมองมนุษย์และหนูจำนวน 800,000 เซลล์มาเรียงไว้บนถาดที่มีระบบอิเล็กโทรดที่เรียกว่า Multi Electrode Array ครับความยากอยู่ตรงนี้ครับพวกเขาไม่ได้เลี้ยงให้มันอยู่รอดแต่เขาต้องการคุยกับมันโดยการส่งสัญญาณไฟฟ้าเข้าไปจำลองเป็นลูกบอลในเกมป้องและให้เซลล์สมองส่งสัญญาณกลับมาเพื่อเลื่อนไม้ตีครับผลลัพธ์คือเซลล์สมองเหล่านี้เรียนรู้ที่จะเล่นเกมได้ภายใน 5 นาทีเท่านั้นในขณะที่ AI ทั่วไปอาจต้องใช้เวลาเรียนรู้ที่นานกว่านั้นมากนี่คือข้อพิสูจน์แรกว่าเซลล์ที่อยู่นอกร่างกายมนุษย์ยังคงมีคุณสมบัติในการประมวลผลข้อมูลและตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมได้ครับหลายคนอาจสงสัยว่ามันเชื่อมต่อกันได้ยังไงใช่ไหมฮะหัวใจสำคัญคือการใช้ภาษาเดียวกันครับนั่นคือสัญญาณไฟฟ้าในระบบของ Cortical Labs เซลล์สมองจะเติบโตและสร้างเครือข่ายไซนัปเชื่อมต่อกันบนชิปส์ครับเมื่อเราป้อนข้อมูลดิจิตอลเข้าไประบบจะแปลงเป็นสัญญาณกระตุ้นเซลล์และเมื่อเซลล์คิดหรือตอบสนองมันจะยิงสัญญาณไฟฟ้าออกมาซึ่งชิปซิลิคอนจะอ่านค่าและแปลงกลับเป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์ครับแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะสมองต้องการการดูแลระดับ VIP ครับต่างจากชิปคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เพียงแค่คุณเสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้แล้วมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี 2025 ครับเมื่อ Cortical Labs เปิดตัว CL1 ครับในงาน Mobile World Congress นี่ไม่ใช่แค่การทดลองในจานเพาะเชื้ออีกต่อไปครับแต่มันคือคอมพิวเตอร์ที่พร้อมใช้งานจริงความล้ำของ CL1 คือระบบที่เรียกว่า Life Support Mechanism ครับซึ่งภายในกล่องสีดำนี้จะประกอบไปด้วยปั๊มจิ๋วที่ทำหน้าที่แทนหัวใจหมุนเวียนสารอาหารหรือมีเดียเนี่ยครับให้เซลล์ระบบควบคุมก๊าซควบคุมคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนให้คงที่และระบบกรองของเสียครับทำหน้าที่แทนไตเพื่อให้เซลล์สมองอยู่รอดได้นานถึง 6 เดือนและที่สำคัญที่สุดคือ Biological Operating System ครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้โปรแกรมเมอร์สามารถเขียนโค้ดเพื่อสั่งงานเซลล์สมองได้เหมือนกับการเขียนโค้ดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปครับทำไมเราถึงต้องทำขนาดนี้ใช่ไหมครับข้อแรกคือ Energy Efficiency ครับ CL1 กินไฟน้อยกว่า GPU เป็นพันเท่าครับอีกทั้งในเรื่องของ Medical Revolution หรือการทดลองทางการแพทย์เราสามารถเอาเซลล์สมองจากคนไข้จริงๆมาเพาะในเครื่องนี้เพื่อทดลองยาแก้โรคสมองเสื่อมหรือโรคลมชักได้ครับโดยไม่ต้องเสี่ยงทดลองในตัวคนแต่แน่นอนครับความล้ำก็ต้องมาพร้อมกับคำถามทางจริยธรรมใช่ไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเซลล์สมอง 800,000 เซลล์นี้เริ่มมีความรู้สึกขึ้นมาล่ะครับเรากำลังสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะในกล่องอยู่หรือเปล่าซึ่งทางผู้พัฒนาเองก็ได้วางแผนแนวทางป้องกันและตรวจสอบเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับซึ่งในปัจจุบันราคาของ CL1 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ $35,000 หรือประมาณ1 ล้านบาทต้นๆครับซึ่งอาจจะฟังดูแพงสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแต่ถ้ามองในมุมของสมองสำรองหรือขุมพลัง AI สายพันธุ์ใหม่นี่จะเป็นราคาที่ถูกมากในอนาคตครับจากจานเพาะเชื้อสู่คอมพิวเตอร์ CL1 แสดงให้เห็นว่าพรมแดนระหว่างสิ่งมีชีวิตกับเครื่องจักรกำลังเลือนรางและเข้าใกล้กันมากทุกทีครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับกล้าใช้งานคอมพิวเตอร์ที่มีสมองมนุษย์จริงๆอยู่ข้างในหรือไม่ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมนัดจาก ID Group Channel ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ